ก็มาดูลายมือคุณนะก็เกิดวันที่7 ธันวา 20นะก็อายุ43นะฮะตอนแรกผมก็นึกว่าคุณอายุสัก30หรืออายุสัก20เพราะคิดว่าโปรไฟล์หน้าเด็กนะแต่ดูลายมือก็มีเส้นที่ทำให้หน้าเด็กอยู่ไอ้เส้นวงสุกผมรับราชการ ผมอยากรับรบกวนคำถามเกี่ยวกับลายมือคือผมจะต้องสอบเรื่องตำแหน่งนะคือมีคำถามประมาณนี้คำถามเดียวนะสอบเพื่อเลือกตำแหน่งนะโอ้กดยังไงวะมันสอบเพื่อเลือกตำแหน่งอันนี้ผมก็ขอบอกไว้ก่อนนะว่าบางทีเนี่ยถ้าเป็นข้าราชการมาดูหรือคนที่ทำงานเป็นยศอย่างเช่นเป็นทหารเป็นตำรวจอันนี้ผมไม่ได้พูดเพื่อแก้ตัวนะคือแบบนี้สมมติว่าคนมาดูเนี่ยเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะฮะแต่ว่าเขาอยู่ที่เดิมคือเขาเลื่อนไปแล้วแต่ว่าที่ทำงานเขาอยู่ที่เดิมโต๊ะเดิมอะไรเงี้ยเส้นไม่ค่อยขึ้นให้นะเส้นไม่ค่อยบอกแบบอยู่โต๊ะเดิมอยู่สำนักงานเดิมอะไรเงี้ยหลายครั้งเส้นก็ไม่ขึ้นให้อย่างเช่นคนที่เป็นทหารเป็นยศเป็นตำรวจเป็นยศใช่ป่ะเส้นไม่ขึ้นตามลำดับยศให้นะอย่างเช่นจบนายร้อยมาเป็นจบนายร้อยมาร้อยตีนะพอเลื่อนร้อยโทต้องมีเส้นไหมพอเลื่อนร้อยเอกมันจะขึ้นเป็นเส้นไหมจนกว่าไปถึงพลเอกบางคนแบบมียศเป็นพลเอกแต่เส้นจรมันไม่บอกขึ้นให้ไงถึงเรียนจบในร้อยมามันก็ไม่มีเส้นจรบอกงงปะไม่ได้บอกอย่างนี้ก็ถ้าคนเลื่อนลำดับเลื่อนยศมันจะมีเส้นมาบอกตลอดเวลาบางทีมันก็ไม่บอกไงต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อนไงเพราะว่าเคยดูลายมือพวกทหารตำรวจมาแล้วก็มันเลื่อนได้กี่ครั้งสมมติว่าในทั้งชีวิตทั้งราชการเนี่ยกว่าจะไปถึงพลเอกเนี่ยพลโท1โทโทเอกรู้มันกี่ขั้นประมาณ9ขั้นอะไรเงี้ยแต่มันไม่มีเส้นขึ้นบอกในหลายครั้งบางคนก็ไม่มีเส้นบอกต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนไม่งั้นถ้าคุณมาถามแล้วมันตอบไม่ได้ก็ค่อยว่าเดี๋ยวค่อยงมดูเส้นเอาเพราะว่าดูลายมือผมก็ใช้ศาสตร์ลายมืออย่างเดียวไงไม่ได้ไปใช้อย่างอื่นมันก็จะไม่ง่ายเหมือนกับไพ่แล้วมันก็ไม่ง่ายเหมือนกับว่าเอาไพ่เอาศาสตร์อื่นมาประกบด้วยก็คือดูลายมือก็ดูอย่างเดียวนั่นแหละก็คือข้อเสียของการใช้ศาสตร์เดียวแหละ
ก็คำตอบหาด้วยคำตอบด้วยศาสตร์ลายมือไม่ได้บางทีก็ตามนั้นเพราะถ้าผมตอบไม่ได้แสดงว่าผมไม่ได้โกหกแต่ถ้าตอบได้แล้วตอบไม่ได้แล้วแกล้งทำเป็นตอบได้ก็แสดงว่าโกหกความจริงมันก็ไม่มีโกหกหรอกมันมีดูถูกกับดูผิดหมายถึงว่าผมไม่ค่อยโกหกหรอกแต่ว่าผมมันมีอยู่แค่2 อย่างดูตรงหรือดูไม่ตรงดูแม่นกับดูไม่แม่นแค่นั้นก็ดูคุณก็อายุอายุจะเต็ม34ก็คือจะเต็ม34ก็คือปีนี้แต่เข้าไปในเดือนธันวาปีนี้นะไม่ใช่43ตอนนี้ก็คืออายุ42นะอายุ43เต็มก็ปลายปีก็คือวันที่7โดยปกติก็มาดูว่าระยะอายุคุณเนี่ย43มันมีเส้นอะไรเพราะว่าคุณเลือกคุณมาถามตอนเดือนคุณเกิดพอดีเห็นปะแล้วคุณก็ไม่มีระยะอายุอะไรบอกย้อนหลังอะไรสักอย่างแล้วที่คุณติดต่อมาเหมือนคุณก็ไม่ได้อ่านอะไรสักอย่างเลยด้วยเลยไม่มีเส้นอะไรบอกเลยเนี่ยพอตรงอายุคุณ43ไม่มีเส้นอะไรบอกเลยเลยไม่มีเส้นจรบอกเลยในระยะอายุเนี่ยมือซ้ายไม่มีมือซ้าย43มีไหมไม่มีเส้นบอกมือฝามือฝาก็มีเหตุบอกนะฮะมีเบสบอกแต่มือฝาเป็นมือปฏิบัติมันจะมีเส้นจากอยู่น่าจะเป็นเส้นจากในลายหนังมือไม่ใช่เป็นเส้นที่จริงๆพอถ่ายมาตรงนี้ก็มัวเนี่ยพอซูมเข้าไปก็มัวเนี่ยพอซูมเข้าไปก็มัวผมก็บอกให้คุณถ่ายโดนแดดถ่ายออกถ่ายนอกสถานที่แล้วคุณก็ถ่ายมา3 ครั้งคุณก็ถ่ายเหมือนเดิมผมก็ไม่รู้ไงแล้วนะเพราะว่าผมก็พูดบางทีลูกค้าติดต่อมาเนี่ยผมก็ดุเรื่องลายมืออย่างเดียวเลยนะในตรงนี้มันก็ไม่เห็นตรงนี้ก็เป็นเงาเส้นตรงนี้เหมือนเส้นจากอยู่ตรงอายุคุณ43พอดีก็คือตอนที่เข้ามาถามเนี่ยแหละนะพอเส้นจากอย่างเงี้ยก็หมายถึงว่าเจ้าของมือได้จากไปไปอยู่ที่อื่นหรือเปลี่ยนใจไปทำอย่างอื่นนะหรือมีเหตุให้ย้ายแต่ย้ายเนี่ยไม่น่าจะย้ายงานน่าจะเกี่ยวกับครอบครัวมากกว่าเพราะเส้นย้ายนี่มันชี้ไปทางเดินครอบครัวแล้วก็ขึ้นไปข้างบนมันจะเป็นเส้นชีวิตที่เป็นเกาะชีวิตที่เป็นเกาะเล็กๆก็หมายถึงว่าอาจจะชีวิตที่ไม่มีความสุขชีวิตที่อาจจะเป็นโรคก็ได้หรืออาจจะอยู่แบบหมดหวังก็ได้หรืออาจจะมีเรื่องทุกข์ร้อนด้วยเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ซึ่งกินระยะเวลาอยู่พอสมควรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าคุณไม่มีเรื่องอะไรเลย ก็อาจจะอยู่ในสถานที่ที่เกี่ยวกับน้ำก็ได้นะอันนี้ดูระยะเส้นดูระยะเส้นชีวิตก็ไม่มีคำตอบพอดูระยะเส้นชีวิตไม่มีคำตอบก็ไปดูระยะเส้นวาสนานะโซนเส้นวาสนาจะจากเส้นหัวใจตรงเนี้ยจะเริ่มนับซะ40นับจากจุดขีดตรงเนี้ย40ขึ้นไปอย่างเงี้ย41 42 43 44 45 46 47 48 9 50 51 52 53 54 60 70อะไรเงี้ยตรงเนี้ยกะด้วยตานะพอเราดูตรงเนี้ยมันจะมีเส้นวาสนาลอยมาจากตำแหน่งนี้อันนี้เส้นหัวใจจุดเนี้ยจะเริ่มให้ใช้สเกลประมาณ40นะแล้วก็อยู่ดีวาสนามันลอยขึ้นมาลอยขึ้นมาระยะคุณประมาณ43เพราะว่าอันเนี้ยก็ใช้อันนี้มีเส้นวาสนาขึ้นมาตอน43มือฝาเอาเส้นนี้เพราะว่ามีเส้นนี้มันมาอยู่แล้วต้องเอาเส้นที่เริ่มต้นให้เส้นที่เพิ่งมาเส้นที่เกิดพอนับตรงจุดเนี้ยก็จะเป็น40จุดที่ขีดเนี่ยถ้าขึ้นไปเหมือนอาจเป็นมิลละปี41 42 43อย่างว่า43มีเส้นอยู่มีเส้นวาสนาขึ้นมาลอยๆมีเหมือนกัน2มือนะแต่ว่าเส้นวาสนาที่ขึ้นมาลอยๆเนี่ยไม่เหมือนกันจะเห็นได้ว่ามือฝาเนี่ยจะขึ้นมาลอยๆออกไปทางช่องหมดเปลืองนะหรือไม่ได้นะแต่ว่าในมือซ้ายเนี่ยออกไปทางช่องผิดหวังงั้นถ้าตอบคำถามก่อนเลยก็ตอบว่าได้โอกาสได้สูงมากโอกาสได้เพราะว่าอยู่ดีมันมีวาสนาขึ้นมามีวาสนานะได้หากไม่ได้ก็เป็นอย่างอื่นแทนหากไม่ได้คุณก็ไปได้อย่างอื่นแทนหากคุณสอบไม่ได้ก็ไปได้อย่างอื่นแทนเพราะว่ามันไม่ได้ฟิปตายตัวว่าไอ้วาสนาที่ขึ้นมาตรงเนี้ยตรงอายุคุณ43มันจะเป็นเรื่องสอบพอดีแต่มันบอกว่าวาสนาขึ้นแต่ถ้ามันไม่เกี่ยวกับคุณสอบเลยมันก็ไปได้อย่างอื่นแทนอาจจะไปทำธุรกิจแทนมีคนเอาเงินมามอบให้แทนไปทำธุรกิจส่วนตัวแทนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนแรกก็จะค่อนข้างดีเพราะว่ามันเอียงเป็นเส้นวาสนาปกติแต่ตอนหลังมันจะผิดหวังเพราะว่าตรงเนี้ยเส้นวาสนาตรงที่ขึ้นตรง43เนี่ยมันชี้เข้าช่องผิดหวังปลายเส้นมันชี้เข้าช่องผิดหวังหมายถึงว่าตอนแรกๆก็รู้สึกดีแหละก็ยินดีด้วยแต่ตอนหลังมันอาจจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาซึ่งทำให้ผิดหวังหมายถึงว่าเราอยากจะทำอย่างเนี้ยแต่เราไม่ได้ทำแบบเนี้ยแต่มันไม่เกี่ยวข้องกับการเงินไม่ได้เกี่ยวข้องกับฐานะอะไรมันเหมือนว่าเราอยากจะสอนอังกฤษเราอยากจะเป็นครูสอนวิชาอังกฤษแต่ครูอังกฤษมีเยอะแล้วก็
แต่ขาดครูภาระก็ให้คุณไปสอนภาระแต่เงินเดือนเท่ากับครูเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเงินเดือนเท่ากับครูสอนอังกฤษแหละอะไรเงี้ยมันก็จะมาว่าเป็นผิดหวังแต่ไม่ได้เกี่ยวว่าผิดหวังแล้วต้องจนผิดหวังแล้วต้องไม่มีฐานะอะไรเงี้ยว่าเข้าช่องผิดหวังชี้เข้าช่องผิดหวังก็แสดงว่าที่ถ้าเลื่อนไปถ้าได้เลื่อนตำแหน่งไปก็ได้ตำแหน่งที่ไม่ตรงตามใจเป็นตำแหน่งที่ไม่ต้องการแต่ยังมีเงินเดือนแต่เงินเดือนเท่าเดิมเงินเดือนสูงกว่าเดิมเงินเดือนอะไรไม่เกี่ยวก็คือเงินเดือนพอๆกันอะไรเงี้ยเหมือนครูสอนช่างไฟก็เงินเดือนพอๆกับช่างยนต์อะไรเงี้ยเข้าใจว่าแต่อยากจะสอนช่างยนต์อะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยยกตัวอย่างง่ายๆเพราะว่านี่ก็งมเส้นจรมาก็ได้ไม่ได้ก็เป็นอย่างอื่นคุณก็ตอบคำถามเดียวนะมีคำถามเดียวนอกนั้นก็ดูตามเส้นเส้นว่าหนาคุณจะเกิดขึ้นจากเนินหลักทรัพย์นะเส้นที่เกิดขึ้นจากเนินหลักทรัพย์เขาเรียกว่าเส้นหลักฐานหมายถึงว่าเป็นคนมีหลักฐานอาจจะมีที่อยู่เป็นหลักเป็นฐานอาจจะมีการงานเป็นหลักเป็นฐานแล้ววาสนาเส้นเนี่ยเป็นเส้นโค้งปกติคนมาดูโอนตังค์จะ1,000นี่ไม่จนสักคนนะแล้วก็ต่อกับเส้นวาสนาอันเนี้ยมีอาชีพการงานเป็นหลักเป็นฐานหรือคนมีอาชีพการงานจากหลักจากฐานก็คือจากร้านค้าจากบ้านเช่าจากโรงงานก็ได้แปลความหมายได้ทั้งสองอย่างนะแต่ส่วนมากถ้าทำเป็นจากกิจการจากหลักจากเป็นกินเงินเดือนส่วนมากวาสนาจะเข้าเส้นหัวใจนะคือการมีรายได้แบบเย็นใจนะตรงเนี้ยจะไปต่อกับเส้นหัวใจแล้วก็จะไปต่อกับเส้นหัวใจอีกทีนึงแต่ว่าเป็นคนมีอาชีพการงานมั่นคงมีรายได้แบบเย็นใจสิ้นเดือนนี้ยังไงก็ได้รัฐบาลไม่ถังแตกหรอกถึงถังแตกเขาก็ให้ย้อนหลังอยู่ดีอะไรเงี้ยเหมือนปี40เนี่ยเป็นข้าราชการจนเงินเดือนไม่มีจ่ายเนี่ยตอนวิกต้มยำกุ้งแต่เขาก็จ่ายให้ภายหลังดี ก็เป็นวาสนาเข้าเส้นหัวใจไม่คงไม่ขาดอะไรเลยแสดงว่าเป็นคนมีฐานะมีเงินเก็บเป็นคนมีฐานะมีบำเหน็จมีบำนาญมีกินไปตลอดชีวิตนะแล้วก็มักจะเป็นคนมีหลักฐานที่อยู่พร้อมเพรียงด้วยเพราะว่าเส้นตรงเข้าไปตีโค้งเข้าไปในเนินหลักทรัพย์เนี่ยมันกลายเป็นว่ามีเส้นหลักทรัพย์ต้อง2เส้นแล้วพอมองอีกทีมันกลายเป็นเหมือนเส้นวาสนาที่เป็นจากเส้นหลักทรัพย์ทั้ง2เส้นด้วยนะแล้วข้างบนตรงนี้มันก็เป็นวาสนาหลักลอยขึ้นมามีวาสนาแบบเย็นใจแล้วก็มีวาสนาแบบหลักลอยขึ้นมาสีน้ำเขียวลอยขึ้นมาถ้าเป็นตำแหน่งการงานก็เป็นตำแหน่งลอยมีทั้งอาชีพกินเงินเดือนแล้วมีค่าตำแหน่งที่มันลอยก็ได้หรืออาชีพหรือมีอะไรที่มันเป็นเหมือนงานสละอีกตัวหนึ่งหรือตำแหน่งอิสระอีกตัวหนึ่งก็ได้มีลอยอยู่หรืออาจจะเป็นธุรกิจทางบ้านก็ได้มีกงสีไว้อยู่แล้วก็ได้นะก็มาดูมือฝาก็คล้ายกัน
คล้ายกับมือซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นเส้นจากเนินหลักทรัพย์นะก็คือแล้วก็เส้นหลักทรัพย์เนี่ยมันเป็นเส้นวัดน่ะมันมาต่อกับเส้นวัดน่ะนะก็หมายถึงว่าเจ้าของมือมีอาชีพการงานเป็นหลักเป็นฐานนะวัดหนานี้ก็ไม่ได้คงไม่ขาดอะไรก็ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันไปขึ้นต่อกับเส้นวัดหนามันไปชนเส้นวัดหนาที่ขาดตรงเนินจันทร์อีกไปชนวัดหนาที่ตรงเนินจันทร์มันก็เลยมารวมกันแบบนี้แล้วก็มันก็ไม่ได้เข้าเส้นหัวใจแสดงว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนสบายอาชีพการงานเนี่ยหลายครั้งเนี่ยงานสบายมากทำวันละ3 ชั่วโมงเพราะว่าถนาหยุดตรงเนินว่างเปล่าแสดงว่าเป็นข้าราชการที่มีตำแหน่งเช้าชามเย็นชามด้วยซ้ำผมดูได้ขนาดนี้นะไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ผมพูดอย่างนี้ได้โอ้คุณข้าราชการเช้าชามเย็นชามคือเหมือนวันหนึ่งทำวันละ3 ชั่วโมงแต่ก่อนและตอนนี้ด้วยแต่ก่อนแล้วอาจจะตอนนี้ด้วยเพราะมันเป็นเส้นอยู่ในมือขวาแล้วก็มีคนคอยประถมด้วยมีว่าหนาประถมเข้ามาค้ำแต่มาค้ำเส้นว่าหนาที่ขึ้นมาจากทางเนินหลักทรัพย์ก็หมายถึงว่าเจ้าของมือเนี่ยมีคนอุปถัมภ์แต่คนอุปถัมภ์น่าจะมาจากทางครอบครัวเพราะว่ามันไปคอมโบกับเส้นที่ลากทางเนินครอบครัวหรืออาจจะมีรายได้มีกิจการจากครอบครัวทีนึงก็ได้แต่โดยมีเส้นเนี้ยเป็นคนมีคนคอยประถมมีคนคอยรักคอยชอบทำงานเจ้านายรักเจ้านายชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ไปว่าหนาหลบลำบากแต่ว่าวาสนาเนี่ยมันมีอยู่ในมือฝานะไม่ได้มีในมือซ้ายเป็นหลักนะแสดงว่าแต่ก่อนสบายนะต่อไปหรือเดี๋ยวนี้จะลำบากขึ้นนิดหน่อยนะเพราะว่าวาสนาจริงๆก็ไม่ลำบากเพราะมันตีเป็นเส้นโค้งนะแล้วก็ฐานะค่อนข้างดีด้วยมันตีเป็นเส้นโค้งมันตีเป็นเส้นโค้งไงเงินเดือนเยอะด้วยอย่างเงี้ยเส้นโค้งแบบเนี้ยเนี่ยโค้งแบบเนี้ยโค้งแบบเนี้ยเงินเดือนเยอะหมดเส้นขึ้นมาตรงๆไม่ต้องเดินจันแต่ว่ามันมีลักษณะโค้งมันมีแรงบิดแรงเหวี่ยงเนี่ยโค้งเนี่ยฐานเงินเดือนเยอะหมดขึ้นทางส้นมือก็ฐานเงินเดือนเยอะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นหลักทรัพย์ความจริงแล้วก็คล้ายกับมือขวามือซ้ายมือขวาคล้ายกับมือซ้ายก็แทนว่าอาจจะมีหลักฐานที่อยู่ไปทำเป็นร้านค้าเป็นกิจการก็ได้เพราะว่ามันมีเส้นพุทธเหวี่ยงออกมาด้วยเนี่ยเส้นพุทธหมายถึงกิจกรรมแล้วก็เส้นพุทธออกจากเส้นว่าหนาแสดงว่าถ้าเป็นคนที่อาชีพการงานก็เป็นงานทั่วการงานบัญชีงานหน้าคอมงานตัวเลขงานพัสดุงานการคลังงานเอกสารนะแล้วก็ถ้าเป็นงานพวกนี้ก็ทำได้ดีด้วยงานติดต่องานประสานงานอะไรเงี้ยและตรงนี้มันก็เข้าไปรวมกับทางเส้นหลักทรัพย์ได้ด้วยก็หมายถึงว่าไปเปิดกิจการมีออฟฟิศได้ด้วยหรือมีร้านค้าได้ด้วยนะมีโอกาสด้วยแต่ว่ามันเกิดขึ้นในมือฝาไม่ใช่มือซ้าย
มือซ้ายเส้นพุทธไม่ค่อยเข้มแข็งเท่ามือขวาก็แสดงว่าถ้าเอ่อเกี่ยวกับธุรกรรมเกี่ยวกับงานทางด้านตัวเลขงานติดต่องานธุรกรรมงานเอกสารนะก็จะเยอะในช่วงแรกแต่ถ้าอายุงานมากไปก็จะทำงานด้านนั้นน้อยลงนะก็คือถ้าเป็นข้าราชการธุรการนะพออายุงานไปมากๆก็ไม่ต้องทำนั้นพวกนั้นน้อยลงมานะเพราะว่ามือขวามือซ้ายไม่เหมือนกันเช่นธุรการในมือซ้ายมันเป็นมือตัดสินนะมันไม่ค่อยเข้มเหมือนมือขวาไงและตรงเนี้ยมันมาต่อกับเส้นเรื่องคู่ด้วยนะอันนี้ก็ทำให้เป็นคนเกือบจะได้เมียรวยนะหรือว่าติดต่อกับผู้หญิงที่มีฐานะสุดท้ายแต่ไม่ได้อาจจะได้กับผู้หญิงที่จนกว่าที่เคยคบนะที่เคยคบกับคนรวยนะเกือบจะได้ผัวรวยแล้วนะแต่ต้องมาได้ผัวจนอะไรเงี้ยเกือบจะได้เมียรวยแล้วเพราะมันขาดตอนถ้ามันเชื่อมอยู่ถ้าเส้นเรื่องคู่เชื่อมโยงกันนะก็ได้เลยได้คู่รวยเลยเพราะมันเชื่อมโยงกับเส้นวาสนาจะได้เมียรวยมีบ้านมีรถเงินทองไม่ต้องเงินทองของมีเงินมีทองก็ไม่ต้องมาเดือดร้อนเราอันนี้ก็เป็นทำให้พลาดไปเพราะขาดตอนก็ดีว่าไม่มีเสื้อหนาขึ้นมาตั้งแต่ระยะอายุคุณ23นะหมายถึงว่าถ้าเป็นอาชีพการงานก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานนะเกิดขึ้นจากมือปฏิบัติก็หมายถึงว่าตัวเองเข้าไปกระทำเองนะเข้าไปสมัครเองเข้าไปสอบเองแล้วก็ผ่านได้ขึ้นมาแต่ว่าหนาจรมาตั้งแต่23และเส้นนี้มันขึ้นยาวไปตลอดแสดงว่าคุณก็มีอาชีพการงานรองรับหรือมีหนทางหรือมีการเริ่มต้นที่ดีตั้งแต่อายุ23แล้วเส้นนี้มันยาวไปตลอดเลยมันยาวขึ้นไปข้างบนด้วยแล้วก็มีเส้นจรขึ้นมาอีกตอน26นะ26ก็บรรจุแล้วอะไรเงี้ยเป็นข้าราชการฝึกงานทำไป3 ปี26บรรจุแล้วแต่หรือเลื่อนขั้นเลื่อนยศไปแล้วแต่ก็จะมีวาสนาขึ้นมาอีกระยะหนึ่งคือ26แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีเส้นบอกละไม่รู้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งกี่ครั้งก็ไม่บอกนะอย่างมันชีวิตนี่ก็ลงมาข้างล่างนี่ชีวิตก็ค่อนข้างนิ่งละมือซ้ายก็มีวาสนาขึ้นตอนอายุ23นะก็เป็นอาชีพการงานที่เริ่มต้นตอนอายุ23นะแต่ก่อนหน้านั้นก็จะการเงินก็จะขัดสนหน่อยมีหมดเพราะว่าขอแม่ใช้วาสนาก็เลยชนเส้นสมองแต่ถ้าพ้น23ไปก็เริ่มสบายขึ้นแล้วก็เส้นชีวิตมีการขาดนิดนึงจะสังเกตได้ว่าตรงเส้นชีวิตตรงเนี้ยนะมันมีการขาดอยู่นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นชีวิตที่มาต่อนะแล้วก็เส้นวาสนาตรงนี้ก็ขึ้นตรงประมาณ23พอดีนะแต่ว่าขึ้นแล้วมันชนเส้นสมองนะก็หมายถึงว่ามันเป็นวาสนาพอดีด้วย
เป็นทั้งสองอย่างควบคู่กันไป ทั้งการกระทำทั้งทั้งการกระทำทั้งจังหวะให้พอดีตรงอายุ23แต่ในมือลิขิตก็จะบอกว่าเจ้าของมือต้องย้ายที่อยู่ หรือต้องมีการโยกย้าย เพราะว่าเส้นชีวิตขาดแต่ขาดระแนบสั้นๆอาจจะต้องย้ายในตำบลอาจจะต้องย้ายในอำเภอหรือย้ายไม่ไกลนะแล้วก็ลักษณะนี้มันก็กลายเป็นว่าเจ้าของมือเนี่ยเส้นชีวิตสั้นด้วยเพราะนับตรงนี้เป็นเส้นชีวิตที่ขาดสั้นแล้วก็จะกลายเป็นว่าเจ้าของมือเนี่ยบางทีเป็นคนอารมณ์ร้อนบางทีเป็นคนขาดความอดทนบางทีเป็นคนขี้เบื่อได้ด้วยมันกลายเป็นเส้นชีวิตที่สั้นอีกเส้นหนึ่งแต่มันก็จะเป็นไม่ได้เป็นตลอดเป็นบางครั้งบางคราวนะแล้วก็จะเป็นคนมีเส้นชีวิตที่ค่อนข้างทิ่มเป็นเส้นตรงนะก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างรักสงบนะเป็นคนไม่ค่อยพออายุคุณเข้ามาสัก29-30คุณก็ไม่ค่อยไปไหนวันอยู่แต่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยมีชีวิตอยู่ที่ทำงานกับที่บ้านทำตัวเป็นฤาษีก็ได้เก็บตัวอยู่แต่ในถ้ำก็ได้แล้วแต่เป็นคนไม่สูงสิงกับใครอะไรเงี้ยเป็นคนถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากจะไปพูดกับใครเนี่ยนะมีสังคมก็สังคมที่มันเราปะทะกันสังคมก็สังคมที่ทำงานสังคมก็สังคมในเครือญาติแล้วเป็นเส้นชีวิตที่เป็นเส้นตรงแล้วก็เส้นชีวิตมันขาดด้วยแต่ว่ามันไม่ได้ยาวไปตรงสุดนะการที่เส้นชีวิตขาดเนี่ยร่างกายมันก็เริ่มจะพังได้ง่ายนะเริ่มจะพังได้ง่ายเมื่อเส้นชีวิตขาดก็คืออายุประมาณ50-51ก็เริ่มเจ็บป่วยเริ่มโรคภัยไข้เจ็บเริ่มจะมานะก็เป็นแล้วก็หายเพราะว่ามีวาสนามาคุ้มครองอยู่การที่เส้นชีวิตที่ขาดไปแล้วเส้นวาสนามาทำงานแทนถ้าตามตำราก็เรียกว่ามีวาสนาแต่ไม่มีชีวิตแต่ความเป็นจริงก็คือเจ็บป่วยขึ้นมาแหละแต่ว่ารักษากันได้ทันท่วงทีไม่ตายกินยาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยหมอนัดรักษาขาดไปแล้วหมอก็นัดเรื่อยๆนัดดูอาการเรื่อยๆสรุปก็มีอายุยืนต่อไปเรื่อยๆจน70-80แต่ก็ป่วยไปเรื่อยๆเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยสำหรับคนที่มีเส้นชีวิตแบบเนี้ยก็เรียกว่ามีวาสนามายื้อเส้นชีวิตนะก็คือมีตังรักษาตัวหนึ่งมีความเป็นไปที่จะไม่ต้องตายเดี๋ยวจะสบายเกินไปอยู่ชดใช้เวรชดใช้กรรมไปอยู่แบบเป็นโรคไปนะฮะให้มันหนำใจมาลงมาเสงเนี่ยเส้นชีวิตก็เป็นเส้นชีวิตทะเยอทะยานพอกลางๆเจ้าของมือก็คาดหวังว่าแค่มีบ้านมีรถมีที่หลับนอนมีปัจจัย4ปัจจัย5แล้วแก่ตัวไปมีตังดูแลตัวเองส่งพ่อแม่ได้ไม่เดือดร้อนอะไรไม่ต้องรวยมากนะแต่ว่าเจ้าของมือเป็นเส้นชีวิตที่ตั้งไปทางเนินพฤหัสก็เป็นคนมีความขยันนะมีความใฝ่ดี
มีความต้องการความเจริญก้าวหน้าในชีวิตพอดิบพอดีนะไม่เอาเยอะเกินไปไม่เอาแบบผมนี่จะเป็นหมอดูที่แม่นที่สุดในโลกนะผมก็ทำไม่ได้ทันทีไม่ทะเยอทะยานเกินไปอันนี้ก็เรียกว่าเส้นชีวิตทะเยอทะยานชีวิตรักสงบชีวิตอยู่กับที่บางทีก็ใจร้อนบางทีก็ขี้เบื่อบางทีก็ไม่ที่เป็นอยู่ก็ไม่ใช่ตัวของตัวเองที่เป็นอยู่ก็ทำไปวันๆที่เป็นอยู่ก็เป็นคนเส้นชีวิตขาด2 ตอนเนี่ยที่เป็นอยู่ก็เพราะว่าผมเป็นข้าราชการผมก็ทำงานไปความจริงผมก็ไม่ได้ชอบอะไรมากหรอกผมก็มันก็จะหีผมอะไรเงี้ยเพราะว่าคนมีเส้นชีวิตขาดมาอย่างนี้ก็มาตามวาสนานะมือซ้ายก็คล้ายๆขาดแต่ตรงเนี้ยมันมืดมันมัวถ้าคุณถ่ายกลางแดดมันจะไม่มัวด้านเลยถ้าคุณถ่ายแบบออกให้โดนแดดแต่คุณไม่ยอมทำเองพอมันถ่ายอยู่ในร่มเนี่ยร่มนิดเดียวนะมันจะแบบพอเราซูมเข้าไปมันจะมัวบางด้านทันทีไม่งั้นผมไม่เขียนหรอกว่าทำไมคนมาดูต้องเคยถ่ายกลางแดดด้วยคือถ้ามันถ่ายเนี่ยบางทีเนี่ยข้างมันมีแดดนะแต่เรามาอยู่ตรงที่มันบังแดดแล้วก็ถ่ายรูปในมือพอเราเปิดรูปปุ๊บมันก็ชัดนะแต่บางที่มันก็มัวมันจะเป็นแบบนี้เชื่อถ่ายมาเป็น10 20 30 รอบแล้วก็คนขอถ่ายลายมือให้ผมดูเป็นพันคนแล้วดูในเน็ตเนี่ยดูมือจริงมันง่ายกว่าอยู่แล้วเพราะมันไม่ต้องถ่ายพูดให้ปากเนี่ยปากแฉะทำไมเนี่ยมันก็มัวตรงนี้เห็นปะเนี่ยมันจะมัวแล้วตรงนี้ก็ไม่รู้เส้นตรงนี้มันจะถูกหรือเปล่าอันนี้เส้นชีวิตก็เป็นเส้นชีวิตทะเยอทะยานตรงนี้เป็นเส้นชีวิตที่ตั้งขึ้นไปรวมกับเส้นอารมณ์อันนี้ก็ทะเยอทะยานสูงอันนี้แต่ก่อนเป็นคนมีความขยันมากนะเป็นคนมีความรู้ความสามารถดีมากอันนี้มือขวามือซ้ายอ่านไม่เหมือนกันละมือขวานี่ตั้งขึ้นมากนะตั้งขึ้นสูงแต่มือซ้ายนี่ตั้งขึ้นพอกลางๆตั้งขึ้นแค่ตรงนี้แสดงว่าแต่ก่อนเป็นคนขยันมากเป็นคนมีความมุ่งมานะมากแต่เดี๋ยวนี้ปลงแล้วเดี๋ยวนี้ก็ค่อยไปนะค่อยมีดพาช้าเล่มงามนะแต่ก่อนก็เป็นคนมีความโหยหาความสำเร็จเยอะเดี๋ยวนี้ก็ปลงนะหรือไม่อยากเหนื่อยนะอันนี้ก็ความจริงแล้วคุณเป็นคนขยันแล้วชีวิตคุณก็ต้องมานั่งเลี้ยงดูผู้อื่นด้วยนะมีเส้นคุ้มกันมาห้อยกับเส้นชีวิตนะถ้าคุณมีเมียก็ต้องมานั่งเลี้ยงเมียหรือเป็นคนจ่ายตังค์ให้คู่ถ้าคุณมีพ่อมีแม่สุดท้ายเดี๋ยวคุณก็ต้องมาจ่ายตังค์ให้พ่อแม่หรือเลี้ยงดูญาติพี่น้องบางคนเส้นคุ้มกันห้อยกับเส้นชีวิตแล้วก็เส้นวาสนามีเส้นอาทิตย์ขึ้นอันนี้ก็จะเป็นคนทำงานเก่งพอสมควรนะเส้นอาทิตย์ออกจากเส้นวาสนาเส้นพุธออกจากเส้นวาสนานะแล้วก็เส้นอาทิตย์ขาดตอนพอขาดตอนก็หมายถึงว่าอาชีพการงานอาจจะผิดตำแหน่งก็ได้
เพราะว่ามันขาดตอนแสดงว่ามันน่าจะมีอะไรสะดุดเกี่ยวกับตรงนี้สักอย่างเพราะว่าไอ้เส้นสีเหลืองเนี่ยมันไม่ต่อไปที่แท็กเดียวแท็กไปต่อไปรวดเดียวมันมีขาดแล้วก็มันมาค่อยมาขึ้นนะตอนอายุประมาณ34-35แล้วก็เส้นอาทิตย์ก็ตั้งขึ้นสูงเลยตั้งขึ้นเป็นเส้นตรงแต่มากคนเส้นอาทิตย์ตั้งขึ้นตรงพวกนี้เป็นคนหน้าตาดีเป็นคนมีสง่าราศีแล้วอันนี้ไม่ได้ขึ้นธรรมดาขึ้นทะลุนิ้วด้วยซึ่งหาได้ยากแต่ทะลุไปหน่อยนึงไม่ทะลุเยอะอันนี้ก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากหน้าหลายตาได้ง่ายนะเพราะเส้นสำคัญเนี่ยหรือเส้นอาทิตย์เนี่ยตั้งทะลุข้อนิ้วไปนะฮะแล้วก็พอมีเส้นที่มีเส้นอาทิตย์ก็แปลว่าความรู้ความสามารถแปลว่าเป็นคนมีความรู้ความสามารถดีเหมือนมากมี2 อย่างนะ2 แผนกก็ได้2 ตำแหน่งก็ได้เรียนจบมา2 อย่างก็ได้แล้วก็มีเส้นผู้ช่วยพอดีเส้นตรงเนี้ยมาเป็นเส้นผู้ช่วยนะแล้วก็มาต่อเป็นเส้นอาทิตย์พอดีนะแสดงว่ามีคนคอยช่วยเหลือให้เจริญรุ่งเรืองนะมีคนเอาตำแหน่งมาให้ยื่นเรื่องให้ทำเรื่องให้แต่งตั้งให้ก็ได้แสดงว่ามีคนช่วยเหลือดีมากแต่ว่าเด็กเส้นนะเด็กเส้นก็อย่างเงี้ยอย่างพี่สาวผมก็รับราชการหัวรับราชการเนี่ยแล้วก็อย่างยกตัวอย่างนะก็เป็นยศพันเอกอะไรเงี้ยเราฝากเข้าไปอีกทีเนี่ยสอบได้ยังไงวะสอบเข้าได้คะแนนอันดับ5ว่าผมก็งงพี่สาวผมเวลาไปอ่านตรงไหนวะมึงได้ที่5ได้ไงวะ แต่เรื่องไงก็ได้ช่วยได้หมดอันนี้มันก็ค้ำอีกเส้นหนึ่งเลยนะมีคนช่วย2 คนอย่างต่ำแล้ว2 เส้นก็2 คนผู้ช่วยดีผู้ใหญ่ดีอันนี้มีเส้นพุทธก็ทำให้เป็นคนมีความมีเส้นพุทธด้วยตรงนิ้วก้อยอันนี้ก็ช่วยทำให้เรียนรู้เร็วหรือมีความสามารถ2-3 อย่างนะแต่มีเส้นสมองคุณสั้นผิดปกตินะดูลายมือมานี่นานๆจะเจอคนเส้นสมองสั้นแบบนี้ที เส้นสมองคุณจะเป็นลักษณะเส้นตรงอยู่ในมือโชคดีอยู่ในมือขวาไม่อยู่ในมือซ้ายก็คือจะเป็นคนมีความคิดค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองขาดความละเอียดความรอบคอบตัดสินใจเร็วระดับหนึ่งแต่งอขึ้นนะงอขึ้นหาเส้นอาทิตย์งอขึ้นแล้วก็เส้นอาทิตย์ขึ้นมาเป็นเส้นสมองที่สั้นคืออาจจะเรียนรู้อะไรเข้าใจเร็วอาจจะไปแบบทางลัดอาจจะไปแบบมีพรสวรรค์เพราะว่าเส้นสมองสั้นๆเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่า
ของอะไรที่มันสั้นๆเนี่ย มันแทงได้ดีกว่ามันมีดสั้นอะไรเงี้ยดีกว่าดาบยาวในบางครั้งนะบางทีคนสมองสั้นก็ไม่ได้แปลว่าโง่แต่พอเส้นสมองสั้นก็จะเป็นคนขี้รำคาญบางทีก็ไม่ได้สนใจในรายละเอียดเนี่ยแล้วก็ทำอะไรทำเร็วแต่ว่ามันไปต่อกับเส้นอาทิตย์แสดงว่าเป็นคนมีพรสวรรค์ในบางเรื่องหรือมีความรู้ความสามารถเรื่องใดเรื่องหนึ่งสูงเพราะว่าไปต่อเส้นอาทิตย์ที่เกิดขึ้นทางเนินรอบรู้และปลายเส้นตรงนี้มันขึ้นบนเส้นสมองพอดีนะมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณเป็นคนมีความสามารถพิเศษอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรอบรู้อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นพิเศษแล้วมันได้กับเส้นอาทิตย์ด้วยหรือเป็นผู้ชำนาญการมีความรู้พิเศษอย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะรู้เป็นอันดับหนึ่งของแผ่นดินก็ได้อาจจะรู้เป็นอาจจะรู้10 คนในประเทศไทยก็ได้แล้วแต่ก็ต่ออย่างนี้แต่ไม่ได้ว่าต้องรู้หมดทุกเรื่องเส้นสมองสั้นน่าเกลียดเลยถ้าไม่ต่อกับเส้นถ้าไม่มีเส้นอาทิตย์มาต่อแล้วไม่มีกระดกขึ้นนี่กลายเป็นคนโง่ทันทีถ้าไม่มีเส้นอาทิตย์มารองรับไม่กระดกขึ้นนี่ผมทายคุณโง่ทันทีเลยนะอันนี้ก็เส้นหัวใจก็จะเป็นเส้นหัวใจที่ไม่ยาวมากนะเส้นหัวใจที่ไม่ยาวมากก็ทำให้ปลงได้ง่ายปล่อยวางได้ง่ายกว่าเส้นยาวนิดนึงแต่เส้นหัวใจที่สั้นมันก็ทำให้เป็นคนวิจัยยานสั้นลงมาอีกนิดนึงแล้วก็ไม่สั้นธรรมดามีสั้นแล้วก็มีเส้นหักลงอันนี้ก็จะเป็นเส้นหัวใจโง่ซื่อนะอันนี้ก็จะเป็นคนซื่อตรงนะบางทีก็ซื่อจนซื่อแต่ไม่ซื่อจนเกินไปมักจะถูกหลอกลวงด้วยเรื่องความรักมักจะถูกหลอกลวงจากคนรอบข้างมักจะเสียรู้คนแต่ก็จะได้ดีกับครอบครัวเพราะเส้นตรงนี้มันทะลวงลงมาตรงเนินครอบครัวนะหรือว่าอาจจะเป็นที่รักของครอบครัวของพ่อของแม่เนื่องจากตัวเองเป็นคนซื่อนะออกไปนอกบ้านโดนเพื่อนแกล้งออกไปข้างนอกอาจจะไม่ทันเพื่อนร่วมงานแต่กลับมาที่บ้านครอบครัวอบอุ่นกว่าข้างนอกอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะมันก็เลยกลายเป็นเส้นหัวใจซื่อตรงแต่ว่ามันได้กับเนินครอบครัวมันทะลบลงไปเนินครอบครัวมันยาวไปหาเนินทางเนินครอบครัวไงมันก็เลยกลายว่าได้ครอบครัวซื่อตรงนะแต่พอลักษณะแบบเนี้ยพอมันเป็นเส้นหัวใจที่หักลงมันเป็นคนบางทีเป็นคนทำอะไรไม่ค่อยมีวิจัยญาณนะเพราะว่าเส้นหัวใจหมายถึงความคิดความวิเคราะห์นะดังนั้นเวลาถ้าเราใจอ่อนหรือว่าเวลาเราเชื่อใจใครก็จะโดนหลอกได้ง่ายเวลาเราสงสารใครก็จะโดนหลอกได้ง่ายเวลาเราเห็นใจใครก็จะโดนหลอกได้ง่ายบางทีเห็นเขาทำงานแล้วก็เขาทำงานเหนื่อยเขาแกล้งเหนื่อยแต่เขาเอามาให้เราทำแทนแล้วก็โดนเขาหลอกใช้บางทีเขาชมว่าเราทำงานเก่งทำงานขยัน
เขาเขาเอาเผือกร้อนโยนให้เรา แล้วก็ทำหน้าที่อย่างดีเลย เพราะว่าเราบ้ายอ เพราะเรามีเส้นหัวใจโง่ซื่อพอมีคนชมทำงานเก่งยังขยันกันก็ทำใหญ่เลย ก็โดนหลอกเส้นหัวใจโง่ซื่อหมดเลยเนี่ยใช่ป่ะแล้วหลอกตรงนี้ก็เป็นต่อกับเส้นวาสนาพอดีด้วยแล้วตรงนี้ที่เป็นเส้นหัวใจหักลงก็เป็นวาสนาพอดี อันนี้ก็โดนหลอกในที่ทำงานบ่อยๆ ต่อมาวาสนาข้างบนคุณจะเป็นวาสนาที่ขึ้นลอยๆนะแสดงว่าถ้าคุณทำราชการออกจากราชการมาก็มีธุรกิจส่วนตัว แต่ก็ไม่รู้ทำอะไรกันแน่เพราะว่ามันมีเป็นวาสนาหลายเส้นก็คือทำหลายอย่าง แล้วก็แม้แต่ว่าคุณจะรับราชการเองคุณก็อาจจะมีธุรกิจจากทางบ้านรองรับอยู่แล้วหรือที่บ้านมีธุรกิจอยู่แล้วหรือมีกงสีอยู่แล้วหรือถึงไม่มีกงสีอยู่ตอนนี้ก็น่าจะมีเส้นที่บอกว่ามันจะมีลักษณะแบบนั้นแล้วนี้ก็มีเส้นลมเข้าไปด้วยนะอันนี้ก็วางแผนไม่นานแล้วทำธุรกิจอะไรก็ไม่รู้เส้นเจาะอันนี้ก็มีเส้นหุ้นส่วนแต่แสดงว่าอาชีพการงานเป็นงานผู้การงานสื่อสารหรืองานอินฟอร์เมชันเพราะว่าเป็นเส้นวิ่งเต้นเป็นเส้นกลับไปกลับมาเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเหมือนรูปเป็นรูปอย่างเงี้ยยิงไปยิงกลับอันนี้ก็ตัวคุณก็เป็นคนรักญาติผู้น้อยเพราะว่าเส้นสมองกระดิกเข้าไปหาเส้นญาติผู้น้อยหรือเป็นที่รักของญาติผู้น้อยหรือเป็นที่รักของลูกน้องนะเพราะลูกพี่ซื่อดีเพราะลูกพี่เป็นคนซื่อตรงดีเพราะลูกพี่หลอกง่ายดีเพราะลูกพี่เห็นอกเห็นใจลูกน้องตรงนี้ก็จะมีเส้นญาติผู้น้อยนะแล้วก็เส้นสมองเนี่ยกระดิกขึ้นมาแล้วเป็นผู้ที่รักลูกน้องมากนะบางทีก็รักลูกน้องเกินไปก็ไม่ดีนะเขาก็ลูกน้องก็ไปใส่ชุดเหลืองนะแล้วก็ไปต่อยไปตีนักเรียนนะลูกน้องอันนี้ก็เป็นเส้นญาติผู้น้อยญาติผู้น้อยก็แทนลูกน้องหรือคนในบริวารที่มีตำแหน่งต่ำกว่าเราแต่จะรักใครคล้ายๆญาตินิดนึงเพราะว่าติดกับเส้นหัวใจและเส้นสมองมันงอขึ้นไปหาแต่ว่าเส้นในญาติลูกน้องตัวนี้มันตัดเส้นพุทธซึ่งก็ก่อให้เกิดปัญหาด้วยตัดเส้นพุทธเข้ามาแสดงว่าลูกน้องมีสร้างปัญหาให้นิดหน่อยสร้างความยุ่งยากให้ไม่กระเทือนกับฐานะไม่กระเทือนกับตำแหน่งอะไรเพราะตัดเส้นพุทธถ้ากระเทือนฐานะกระเทือนตำแหน่งก็ไม่ตัดเส้นอาทิตย์ถ้ากระเทือนถึงชื่อเสียงต้องไปตัดเส้นอาทิตย์ตัดเส้นพุทธไม่น่ากลัวทำความยุ่งยากให้ไม่กระเทือนอะไรมากไม่รู้ดูอะไรแล้วเส้นมีแค่นี้เส้นสมองต่างกันเห็นได้ว่ามือฝาจะเส้นสมองกระดิกขึ้นรวมกับเส้นอาทิตย์ความจริงก็จะเป็นถ้ามองแบบอย่างนี้ก็จะกลายเป็นเส้นสมองกลายเป็นเส้นอาทิตย์ได้ด้วยกลายเป็นเส้นสมองยาวได้ด้วยนะ
ยาวไปต่อกับเส้นอาทิตย์เนี่ยแต่เป็นเส้นสมองที่พิลึกพิลั่นมากแสดงว่ามีความสามารถสูงเป็นอะไรบางอย่างแต่พอมาดูมือซ้ายเนี่ยจะเป็นเส้นสมองอ่อนโยนซึ่งเป็นเส้นสมองอ่อนโยนเกินไปจึงเป็นคนมีลักษณะท่าทีที่ห่อหมกเกินไปคือเป็นคนมีเส้นสมองอ่อนโยนเกินไปพวกนี้นะพวกนี้เป็นคนแบบเวลาพูดอะไรไปเนี่ยเขาก็จะครับหรือว่าไม่ได้เถียงไปทันทีอะไรเงี้ยซึ่งก็ทำเข้ากับหลักผู้ใหญ่ได้ง่ายเพราะว่าพูดอะไรไปมันไม่ยอมเถียงเลยถึงมันจะชอบไม่ชอบมันก็ไม่พูดอะไรเงี้ยก็คือเป็นเส้นสมองอ่อนโยนไม่คัดค้านผู้ที่มีอำนาจสูงกว่าหรือผู้บัญชาการไปทันทีไม่ออกมาคัดค้านอย่างองอาจนะไม่เหมือนพวกเส้นสมองตรงอะไรเงี้ยบางทีก็หัวหน้าว่ากูใส่แม่งกูตำแหน่งไม่เลื่อนก็ช่างแม่งกูเอาตามปองวุ่นจิ้นแต่คุณครับเส้นสมองหอมซึ่งก็ทำให้เข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ง่ายเข้าหัวหน้าได้ง่ายแล้วคนที่มีวาสนาเข้าเส้นหัวใจก็ทำให้เข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ง่ายหรือทำอาชีพการงานก็เย็นใจก็คืออยู่ตัวแล้วไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไรดีที่ทำงานตรงนี้ก็เข้ากับเพื่อนร่วมงานแล้วเข้ากับหัวหน้าที่ทำงานแล้วอะไรเงี้ยพวกนี้ก็เข้าเส้นวาสนาเข้าเส้นหัวใจแล้วก็เส้นสมองก็เป็นเส้นสมองเป็นคนมีความคิดความอ่านดีรอบคอบคิดหน้าคิดหลังเป็นคนมีกิริยาท่าทางอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ค่อยกระด้างกระเดือกสั่งอะไรก็ทำสั่งให้ไปใส่ชุดเหลืองทั้งที่เราไม่อยากจะใส่ชุดเหลืองก็ใส่ ไม่เถียงไม่โอดโอยอันนี้ก็จะเป็นเส้นหัวใจที่เกิดต่ำลงมาจนเข้ามาอยู่ตรงเนินที่เกิดของเส้นมรดกเส้นหัวใจจึงอนุบาลเป็นทั้งเส้นหัวใจด้วยแล้วก็เป็นทั้งเส้นมรดกด้วยเพราะว่าจุดเกิดของเส้นหัวใจเนี่ยคุณเกิดต่ำลงมามันก็เลยกลายเป็นว่าเส้นหัวใจกลายเป็นเส้นมรดกก็แสดงว่าเป็นคนมีมรดกแล้วก็เป็นเส้นหัวใจแปลว่าความรักด้วยแสดงว่าเจ้าของมือเนี่ยจะต้องได้พบรักกับคนที่มีมรดกหรือเป็นคนที่จะมีความรักหรือบังคับว่าเจ้าของมือไปได้คู่ว่าได้คนมีที่มีทางเป็นคนมีทรัพย์สมบัติเป็นลูกคนมีตังอะไรแล้วแต่ได้ด้วยแล้วก็เส้นตรงเนี้ยมันไปต่อกับเส้นวาสนาแสดงว่าเจ้าของมือมีธุรกิจมีมรดกเป็นธุรกิจแล้วก็ธุรกิจตัวเนี้ยไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยก็คือมีคนทำให้แล้วก็อยู่ตัวจะพูดง่ายๆก็ที่บ้านมีธุรกิจการงานมีร้านค้ามีอะไรที่เขาทำกันระยะยาวทำแล้วไม่ค่อยเจ๊งอะไรแล้วก็แค่ไปเก็บเงินเฉยๆอะไรแล้วแต่มันก็กลายเป็นเส้นวาสนาไปควบรวมกับเส้นมรดกเขาเรียกว่าวาสนาได้ธุรกิจวาสนามรดกเย็นใจเนี่ยที่บ้านอาจจะเปิดร้านทองก็ได้ที่บ้านอาจจะอะไรก็ได้ไม่รู้ว่าคุณไม่เล่าอะไรมาให้ผมฟังคุณมีข้อมูลไหมผมแค่นี้รับราชการผมดูตามเส้น
ก็เข้าเส้นหัวใจก็เก็บกินได้ทั้งชีวิต แล้วเป็นเส้นวาสนาด้วยพอเป็นวาสนาตรงนี้เป็นวาสนามรดกด้วยนะแสดงว่าเป็นคนมีมรดกมากนะแล้วมรดกก็ตกทอดไปถึงลูกด้วยตกทอดไม่รู้กี่ต่อเพราะตรงนี้เส้นบุตรมาตกทอดจากปู่จากตาจากยายมาพ่อแม่คุณแล้วก็ตกมากับคุณอีกทีหนึ่งแสดงว่าคุณเกิดมาในตระกูลคนมีตังคนมีมรดกไม่ได้ผืนเสือหมอนใบมา2 คนผัวเมียเดี๋ยวว่ามีต้นทุนมาก่อนแล้วของคุณพ่อคุณแม่คุณอันนี้ก็ต่ออย่างนี้เส้นบุตรก็มีแต่ว่าไม่รู้คุณมีลูกหรือเปล่าแต่ถ้าคุณมีลูกมรดกก็ต่อทอดไปสู่ลูกด้วยแล้วก็ตรงข้างบนก็จะเป็นเส้นหัวใจไปต่อหนึ่งนะซึ่งเส้นหัวใจเส้นเนี้ยอันนี้อ่านยากนิดนึงเป็นเส้นหัวใจที่ยาวไปถึงเนินพิฆาตเนินเกือบเนินมรณะนะก็เลยกลายเป็นคนมีเส้นหัวใจ2 ท่อนอีกท่อนหนึ่งเนี่ยชี้ขึ้นหาเนินเสาแสดงว่าเป็นคนปกติเนี่ยเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเป็นคนไม่เอาใครบางทีเป็นคนเอาการเอางานก็จริงแต่ก็เป็นคนนอกจากนั้นก็อาจจะเป็นคนอยู่กับตัวเองไม่สูงสิงกับใครอะไรเงี้ยและอีกทีหนึ่งก็กลายเป็นเส้นหัวใจยาวก็ปกติก็เป็นคนมีความคิดยาวนะมีเส้นหัวใจยาวก็เป็นคนมีสติดีเป็นคนรอบคอบดีเป็นคนมองการไกลดีแต่พอมองอีกมิติหนึ่งมันก็จะกลายเป็นเส้นหัวใจที่ยกตัวสูงขึ้นอีกชั้นหนึ่งคือก็จะกลายเป็นว่าเป็นคนบางทีก็เป็นพวกที่มีโลกส่วนตัวสูงหรือว่าเป็นคนที่มีวิมานบนอากาศก็ได้หรือมีอุดมคติอะไรบางอย่างติดประจำตัวก็ได้เส้นนี้ยากหน่อยเพราะว่าเส้นหัวใจมันอ่านยากมันเป็นสภาวะเชิงจิตแต่ถ้ามันยกตัวสูงขึ้นจากอีกเส้นหนึ่งเพราะว่ามันเส้นมันต่อ2 แท็กไงแล้วก็ไอ้เส้นหนึ่งมันยาวเส้นตรงนี้นะมันก็กลายเป็นว่าคนอาจจะมีอุดมคติมีความเชื่อถืออะไรบางอย่างมายกระดับเส้นหัวใจอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ยากนิดนึงแปลความหมายยากนิดนึงแล้วก็เส้นเรื่องคู่อันนี้ไม่อ่านเลยว่ะอ่านไปก็งงเลยอันนี้มีเส้นเกียรติยศชัดเจนนะแสดงว่าเป็นคนมีเกียรตินะเส้นเกียรติยศชัดเจนก็หมายถึงว่าเป็นคนมีหน้ามีตาเป็นที่นับหน้าถือตานะเป็นคนไม่ค่อยมีเรื่องเสื่อมยศไม่ค่อยมีเรื่องเสื่อมเกียรตินะถ้าเป็นข้าราชการก็ราชการชื่อเสียงค่อนข้างดีนะอาจจะแต่ว่าเส้นเกียรติยศนี้มีการขาดตอนก็หมายถึงว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแผนกอาจจะมีการเปลี่ยนสำนักงานหรือเปลี่ยนสาขาที่ทำก็ได้นะอาจจะแบบนะแต่ยังเป็นข้าราชการเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็เป็นเส้นอย่างเงี้ยมันเป็นเส้นขาดตอนแล้วพอมองไกลๆนี้กลายเป็นเส้นมีเส้นวงศุกร์ด้วยนะตรงนี้เป็นเส้นวงศุกร์ครึ่งหนึ่งนะพอเป็นเส้นวงศุกร์ก็หมายถึงว่าโดยทั่วไปเนี่ยก็จะทำให้เป็นคนได้คู่หน้าตาดีหรือเป็นคนหน้าตาดีหรือเป็นคนดูสะอาดสะอ้านดูเรียบร้อยหรือเป็นคนมีเสน่ห์มีเส้นวงศุกร์แต่เส้นวงศุกร์ตรงนี้มันกลายเป็นเส้นเดือดร้อนเพราะมันตัดมาจากเนินร้อนลนแล้วก็มันคล้ายกับเส้นผู้ช่วยแสดงว่าชีวิตก็มีเรื่องเดือดร้อนไม่มีที่สิ้นสุด
เนื่องจากมีคนอื่นเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้ หรือเราไปช่วยคนอื่นแล้วเขาเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้เรานะก็จะเป็นเส้นตัดฝางเข้าไปในช่องเสียหายแล้วก็จะเป็นเส้นผู้ช่วยด้วยนะแสดงว่าให้ถ้าเราไปช่วยเหลือใครไปให้ใครยืมตังค์ก็ยืมโกงอะไรอย่างเงี้ยยืมลืมหรือชีวิตก็มีเรื่องเดือดร้อนอยู่เรื่อยๆเกิดขึ้นเรื่อยๆการเงินก็รั่วไหลอยู่เรื่อยๆอันนี้ก็ไม่รู้ดูอะไรแล้วมีเส้นเล็กๆน้อยๆเส้นอาทิตย์อันนี้ก็เส้นอาทิตย์เกิดขึ้นมาทำอันนี้ก็แทนเรื่องความรู้ความสามารถอันนี้ก็เป็นคนมีความหนักอกหนักใจในหัวใจในเรื่องบางใดบางสิ่งอยู่ตลอดอันนี้ก็มีเส้นตั้งขึ้นเนินพลาดนะก็แสดงถึงความทะเยอทะยานเป็นบางครั้งบางคราวอาจจะเป็นความรู้เป็นวิชาการก็ได้นะมีเส้นตั้งขึ้นเนินพลาดก็จะกลายเป็นคนมีปัญญามากขึ้นนะหรือมีความตั้งใจเป็นครั้งเป็นคราวนะอันนี้ก็เส้นเดินทางทั่วไปอันนี้ก็เดินทางในประเทศอันนี้ก็เดินทางจังหวัดอันนี้ก็มีเส้นพุทธที่เป็นเชิงเกาะอันนี้ก็ทำให้มีโอกาสป่วยเกี่ยวกับโรคพวกลำท้องลำไส้ได้ง่ายเพราะว่าเส้นพุทธมันมาเป็นเกาะแบบโป่งๆเกาะแบบไม่ชัดเจนกับเส้นสมองก็หมายถึงว่าโอกาสที่จะมีโรคติดตัวเป็นโรคเกี่ยวกับระบบท้องลำไส้ก็มีสูงนี่ก็ไม่รู้ดูอะไรเพราะว่าเส้นใหญ่ๆก็ดูไปหมดแล้วอันนี้ก็เหลือก็เส้นหลักทรัพย์เส้นหลักทรัพย์ก็เส้นชีวิตตอนต้นปลายก็จะมีเส้นลาบแต่แสดงว่าอยู่บ้านเฉยๆก็มีตังค์ใช้นะหรืออยู่เฉยๆลูกหลานก็เอาตังค์ให้ใช้ก็ได้นะมีเส้นลาบอยู่ในเนินหลักทรัพย์นะเป็นขีด2 เส้นอย่างเงี้ยนะอาจจะอยู่แบบเสือนอนกินก็ได้เพราะตอนนั้นก็เริ่มจะนอนแล้วไม่ค่อยมีแรงนะหลักฐานที่อยู่บ้านช่องค่อนข้างเรียบร้อยเพราะว่าเส้นที่เขียนเตเป็นตัวบ้านเนี่ยนะมีแล้วนะเรียบร้อยแต่มากบ้านจะเป็นชั้นหนึ่งแต่มันมีเส้นแบ่งชั้นออกมาลอยๆอย่างเงี้ยไม่รู้บ้าน2 ชั้นเพราะว่าเป็นเส้นแบ่งชั้นขึ้นมาแบบไม่นั่นเหมือนกับมันไม่ได้แบ่งด้วยชั้นปูนเหมือนแบ่งด้วยชั้นไม้อ่ะก็จะเป็นเส้นขีดแบ่งมาอันนี้ก็ขี้เกียจดูอันนี้บ้านช่องเรียบร้อยว่าเส้นหลักทรัพย์เป็นลักษณะมีเกี้ยงเก่าคืออยู่อาศัยแล้วปลอดโปร่งโล่งสบายบ้านคือบ้านนะไม่ใช่บ้านคือบางคนมีบ้านมีทุกข์ก็มีนะบ้านเดี๋ยวข้างบ้านเกเรเดี๋ยวข้างบ้านเสียงดังอันนี้ก็ของคุณมีลักษณะที่เรียบร้อยนั้นจึงค่อนข้างที่จะสะดวกสบายในการอยู่อาศัยนี่ก็ดูประมาณนี้ก็ตอบคำถามนี้ไปตั้งแต่แรกแล้วคุณก็มีคำถามเดียวแล้วก็ผมก็ดูทุกเส้นให้หมดแล้ว